สวัสดีครับพวกช่องเอเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา DIY อีกแล้วครับแจกสูตรนะครับนะอ่น้ำยาแนวนะครับนะวิธีการผสมอะไรพวกนี้นะครับและใช้ตัวไหนนะครับนะมาแจกสูตรกันเลยครับไม่ให้มันหยดให้ไม่ย้อยนะครับนะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับยาแนวนี้มีหลายตัวนะครับมีหลายเกรดเลยนะครับนะมีทั้งเกรดแบบใช้กับสระว่ายน้ำก็คือมันจะติดทนและทนความชื้นสูงนะเหมาะกับงานที่เป็นพื้นนะครับเป็นพื้นห้องน้ำนะส่วนเปียกนะครับนะที่ว่าต้องสัมผัสกับน้ำตลอดเวลาแช่น้ำไว้เลยนะครับนะควรจะใช้แบบเป็นตัวที่ใช้กับสระว่ายน้ำนะมันราคาสนุนราคามันจะแพงกว่านะครับนะแพงกว่าเกือบเท่าตัวเลยครับนะแต่ว่ามันแข็งกว่าเยอะเลยครับแข็งกว่ามากเลยนะฮะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นยาแนวธรรมดานะครับยาแนวธรรมดาก็ทั่วๆไปนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะนะอันนี้ผมเลือกใช้ของตุ๊กแกนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องบ่มมันก่อนนะบ่มก็คือเอาปูนยาแนวนะครับแล้วก็เทน้ำใส่นะครับแค่พอท่วมๆนะครับอย่าเยอะนะแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ10 นาที15 นาทีนะฮะเสร็จแล้วนะครับมาปั่นนะปั่นก็ปั่นกับสว่านนี่แหละครับแล้วค่อยๆเติมน้ำนะเติมน้ำไปทีละนิดนะครับอย่าเติมน้ำเยอะนะเพราะเติมมันเยอะทีเดียวเนี่ยมันจะทำให้เหลวไปนะครับพอเหลวไปแล้วป้ายกับงานฝาผนังนะครับทำค่อนข้างยากเลยนะฮะแต่ถ้ามันเหลวไปแล้วเนี่ยนะครับเติมมันก็ได้ครับเอาปูนเนี้ยเติมไปนะครับ เนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้นะไม่ข้นเกินไปไม่เหลวเกินไปนะเสร็จแล้วเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับเวลาก่อนยาแนวเนี่ยก็เอาฟองน้ำนะครับชุบน้ำแล้วก็พรมๆแล้วหน่อยนะแต่ไม่ต้องราดจนเปียกนะครับแค่พรมๆก็พอนะเวลานั้นมันจะได้ไม่ดูดน้ำในตัวยาแนวนะครับแล้วก็ป้ายไปเลยนะครับตรงนี้เป็นงานโมเสสนะครับเป็นตัวขอบโมเสสนะขอบโมเสสเนี่ยมันจะเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็เป็นรูเป็นช่องว่างนะเป็นช่องว่างไว้เราเติมยาแนวเติมลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสีที่โอเคนะครับเช่นต้องการให้เป็นสีครีมสีเทาสีอะไรเงี้ยเลือกตัดกับโมเสสนะในที่นี้เนี่ยผมเลือกเป็นสีขาวนะครับสำหรับที่ยาแนวเนี่ยก็ DIY นะ DIY เอาจากตัวรองเท้านะครับรองเท้าก็ได้นะหรือใครจะซื้อสำเร็จเราก็ได้นะครับนะเกียงพลาสติกนะครับแต่ผมถนัดเป็นงาน DIY จากก้อนไอฟองน้ำ EVA เนี่ยนะครับพอยาเสร็จแล้วเนี่ยเช็ดนะครับให้พอหมาดๆนะหมาดๆแล้วก็เช็ดได้เลยครับมันได้แต่งแนวแต่งอะไรไปด้วยในตัวนะฮะถ้าทิ้งให้แห้งนะครับมันก็มีข้อดีตรงที่ว่างานมันจะติดดีนะติดแข็งเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเช็ดทำความสะอาดยากนะต้องขัดกันเหนื่อยเลยละครับพอมันจะออกนะยิ่งถ้าเป็นยาแนวแบบตัวไอ้นั่นด้วยนะครับเป็นตัวสระว่ายน้ำด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับนะไม่ต้องขัดกันเลยขัดกันตาเหลือกเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็ดตอนหมาดๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงสินค้านะครับในตะกร้าเลยนะครับขอบคุณครับ